อันนี้เป็นซาบะพีด้วยอ่ะเนี่ยฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้นางผักบุ้งด้วยนะคะ Please subscribe thank you เช้าแล้วเหรอเนี่ยพระอาทิตย์สว่างมากเลยไปเที่ยวนอกบ้านดีกว่ามอเตอร์ไซค์พังโอ้ไม่อะคงต้องเดินไปแล้วล่ะกล่องอะไรเนี่ยใหญ่ที่อยากใหญ่อยู่ข้างในจังเลยน่าจะเป็นตัวการ์ตูนอะไรแบบนี้เพราะดูหน้ามันสิเล็กโตขึ้นแล้วก็โตแล้วอยากลองเล่นจังเลยแต่ว่าปุ่มใหญ่ขนาดนี้เราจะแกะเองได้เหรอเรียกพ่อมาพ่อค่ะถ้าใครอยากรู้ว่าข้างในนี้เป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์คันละ100ให้ครบ9,000 ไลค์แล้วก็ไปดูกันเลยพ่อค่ะรถพังซ่อมรถดีกว่าไม่รู้เหมือนกันค่ะพ่อบุ้งอยากรู้พ่อช่วยแกะให้บุ้งหน่อยได้ไหมคะนะคะ ก็ได้โอ้เย้รถใหม่โอเคเลยอันนี้เป็นซาบะพีด้วยอ่ะเนี่ยกระจกเสร็จแล้วเหรอไงล่ะค่ะเสร็จแล้วเหรอพ่อเรียบร้อยลองนะเล็กมากเลยอ่ะเล็กมากไปเที่ยวดีกว่ากินในกระเป๋าหรือเปล่าแบบเย็นๆ
เสื้อด้วยไอติม2 อันเย็นที่สุดขอตัวไปกินไอติมก่อนนะคะ บ๊ายบาย